หนุ่มขี่เมามากสาวขี่เลแต่กี่แต่ก่อนครับยังมีเรื่องเล่าของสาวขี่เลคนหนึ่งสาวอันนี้ชื่อเอื้อนเป็นหญิงสาวที่ขี่เลหลายหายใจดังหืดหาดเหมือนไอโฟนนอนก้นป่านอึงลูกทำไมลูกแก้วลายหายไผปุกไข่นี่พ่อตัวใดผู้ใดขัดใจเธอซ้ำหนึ่งทึกทีบตกเหือนบักคักครับโอ้ยจังแม่นคักเนาะครับเนาะหน้านี่ก็เป็นสิวตั้งแต่เกิดครับสิวเสียนสิวอุดตั้นสิวหัวสร้างสิวหวยได้แล้วสาวก็มีทุกอย่างมันลุมมาตุ่มที่เธอคนเดียวครับบางครั้งนางเอื้อนก็อยากเว้าคำว่าใครเฮ็ดหยังผิดและย้อนสาเหตุนั่นแหละครับจึงเฮ็ดให้นางเอื้อนบ่เป็นที่รักบ่เป็นที่ชอบใจสำหรับหนุ่มๆอย่าเห็นคือเฮาเห็นอยู่บ่เตอเฮ้ยข่อยละคิดว่าปอบอุ้ยเป็นตาย่านเนาะเฮ้ยพี่ปอบหลอกกันกลางเว้นก็ได้เนาะนางเอื้อนเมื่อชีวิตเป็นแนวนั้นก็ทุกข์ใจมากครับเพราะตัวเธอเองนั้นอยากได้ผัวเฮ้ยบ่ไหวแล้วอยากได้ผัวและทุกครั้งที่เธอโมโหเพื่อนของเขาก็จะออกมาในฐานะที่พวกเขามีผัวแล้วพวกเธอจึงให้ความเห็นว่าสิไล่คือตัวน่ะบ่มีไผเอาดอกจะได้ก็ต้องขึ้นคานดะค่ะใครว่าจะซื้อบ่ได้แล้วเอื้อนจะต้องเฮ็ดอีหยังบางอย่างให้ในตัวเองดีขึ้นใช่เหมือนมาถากเราเด้อเอื้อนบ่ก็แป้งสิกโปถมรอดนางเอื้อนได้ยินหมู่เว้าแนวนั้นก็คับแค้นใจมากครับคำพูดของเพื่อนเขาลอยมาในหัวของเขาตลอดจนเฮ็ดให้เขานั่งบ่ได้นอนบ่หลับกินไรคือเตอน่ะบ่ได้ผัวน้ำเขาดอกจะได้ก็ต้องขึ้นคานงานอยู่บ่ได้จะซื้อบ่ได้แล้วนะเอื้อนจะต้องเฮ็ดอีหยังบางอย่างเอามันมาถากสิวออกหรือบ่ก็เอาแป้งที่โปมาถมเราเด้อทรมานจิตใจอยู่บ่ได้แล้วนั่นแหละครับเมื่อคำเว้าของเพื่อนของเขาลอยมาในหัวอยู่ตลอดแบบนั้นนางเอื้อนจึงบ่อยากอยู่ซื่อๆอีกต่อไปครับเขาจึงอยากพัฒนาตนเองโดยครั้งแรกเขาใส่แป้งสิงคโปร์มาถมหน้าครับมีเท่าไหร่ใส่เต็มระบบหลังจากนั้นเมียคนแรกก็ได้ย่างมาเห็นเขาครับเฮ้ยอีหยังวะนั่นน่ะเฮ้ยสวยขาวมักบ่ผีหลอกหนีดีกว่าเอาสิพาไปใส่ละผู้เบาเต้นเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตก็ได้วะลิงเต้นได้ลิงเต้นแนวใดว่าผู้เบาแถวนี่เฮ้ยแข็งแห้งมักบ่มักคนแข็งแห้งแบบนี้บ่ดูมันเด้อย่าเฮ็ดหยังข่อยเด้ออ้าวผู้บ่าวเป็นอีหยังกันหมดวะเอื้อนพยายามทุกวิธีทางแล้วครับว่าจะเป็นการถมกับแป้งไงนาขาวการเต้นเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตการทำตัวเป็นคนแข็งแห้งเพื่อเฮ็ดเวียกดูมันเพื่อหวังว่าชายในฝันจะชอบใจแต่ก็บ่ได้ฝนจักอย่างเลยครับจนเธอเองนั่นก็รู้สึกท้อและบ่อยากเฮ็ดสิ่งนี้อีกต่อไปและก็หวังว่าวันหนึ่งจะมีคนที่รับโตเขาได้ในแบบที่เขาเป็นสิมีจักคนอยู่บ่เนาะสิมาหลงมักเอื้อนแต่แล้วครับสิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีชายคนหนึ่งเมามาย่างใช้สาวเสียซ้ายครับและเขานั่นได้เห็นนางเอื้อนเป็นหญิงสาวที่บ่เคยมีใครเห็นเธอสวยมากครับหุ่นเลี้ยวบางหน้าตาซอใสแววตาเป็นประกายเหมือนสายลุงโอ้ทุกอย่างเพอร์เฟกต์มากครับโอ้งามขนาดนี้ไผสิทนได้เนาะหนุ่มขี้เมาคนนี้เห็นเธอก็บ่รอช้าครับวิ่งเข้าไปหาเธอโดยเร็วและขอกับนางเอื้อนสิ่งหนึ่งโดยที่นางเอื้อนนั่นก็คาดบ่ถึงเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้เฮ้ยแต่งงานกับผมเถอะผมมักคุณขาดคุณไม่ได้มักแต่บ่คันเคยเห็นว่าจะแม่นรู้สึกว่าภาพประทานขนาดเนาะเป็นไปได้แนวไหนนางเอื้อนตกใจมากครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับและเขาก็แปลกใจมากว่าเป็นหยังชายคนนี้จึงมาขอเขาแต่งงานโดยเร็วขนาดนี้และเขาจึงได้แนมเบิ่งชายคนนั้นและสังเกตไปเบิ่งเห็นว่าชายคนนี้น่าจะกินน้ำเมาและรู้แล้วว่าเป็นเพราะสิ่งนั้นที่เขากินเข้าไปที่ฉันตกลงค่ะทั้งฉันจะงามป่านหน้างามโลกแต่ฉันก็บ่ลินโตจักน้อยเดียวนางเอื้อนตกลงการแต่งงานในครั้งนี้โดยเร็วเพราะคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะบ่เกิดขึ้นอีกได้ง่ายๆเธอจึงรีบคว้าโอกาสเขาอย่างจังยิ้มแบบเซ็กซี่ยิ้มแบบเซ็กซี่ตอบเกิด
ทั้งสองคนมองตากันยิ้มให้กันโดยแววตาอันเซ็กซี่และหลังจากนั้นมาพวกเขาก็ได้มาอยู่น้ำกัน เป็นผัวเมียอย่างมีความสุขครับอยู่ในเฮือนของนางเอื้อน คนเนียงวะกินเนียงคือมาสวยป้านนี่ บ่ได้กินหยังผัวตั้งหากละที่กิน อ๋อเปล่าค่ะ และในขณะที่นางเอื้อนกำลังมีความสุขเพื่อนของเขาทั้งสองคนก็ได้มาพบเห็นครับพวกเขาตกใจมากบ่คิดบ่พันว่านางเอื้อนจะเอาผัวไว้ขนาดนี้และด้วยที่เพื่อนของเขาเป็นห่วงนางเอื้อนก็เลยต้องขอเตือนนางเอื้อนออกไปว่า ถ้ามีผัวแล้วก็รักษาผัวไว้ดีๆได้ห้ามเผลออย่าให้ผัวเจ้าส่วงเมาเด็ดขาดเพราะเพิ่นอาจจะเห็นตัวจริงของเจ้าและบ่เลย นางเอื้อนได้ยินแบบนั้นก็บ่อุ่นใจครับเพราะเพื่อนของนางเอื้อนแนะนำไปว่าอย่าให้ผัวของเขาสวงเมาเด็ดขาดเพราะถ้าหากสวงเมาเขาอาจจะถิ่มเธอไปได้และเมื่อเป็นดังนั้นนั่นแหละครับนางเอื้อนก็บ่นิ่งนอนใจเขาจึงไปเส้นหา18ดีกรีให้ผัวเขาทุกมือเพื่อบ่ให้ผัวของเขาสวงเมาได้ เส้นคือเก่าแล้วบ่นวลจันทร์เด้อมีเงินจะสิให้มีเงินแล้วเอามาใส่แน่เด้อค่ะโอ้มือใดก็เส้นเนาะเห็นว่าเส้นได้ก็เส้นบ่เก่งใจแม่ค้าเลยสวยมันบ่ล่ะอุ้ยแขนเลี้ยว เฟอร์เฟกมากครับเมีย ผัวเมื่อได้เป๊กเขาเทื่อใดก็เหมือนถึงมนต์เสน่ห์ครับติดเมียปันว่าติดกับดักหนูบ่หนีไก่บ่หนีห่างแถมเขาก็ยังเห็นเมียของชาวบ้านขี้เลไปเหมิดครับหน้าตาบ่ดีพิษสัดส่วนบางครั้งก็คิ้วหายมีเมียของเขาผู้เดียวครับที่สวยเลิศเลอเฟอร์เฟก โธ่เอ้ยได้เมียก็ได้เมียขี้ลาย เป็นไตตนเขาเนาะผัวเนาะ จอยและก้าเป็นเพื่อนของแฮนซัมได้มาสังเกตเห็นแฮนซัมที่อยู่กับเมียก็เกิดความผิดปกติในจิตในใจครับว่าเป็นหยังเพื่อนของเขาจึงอยู่กับนางเอื้อนทั้งที่ตนเองก็เป็นคนรอเหล่าเอาการมึงแฮนซัมมันก็รออยู่เป็นหยังมันก็อยู่กับนางเอื้อน นั่นติแปลกอีหลี และด้วยความสงสัยแบบนั้นนั่นแหละครับกระปอมก้าจึงได้ถามแฮนซัมไปว่าเมียโตมีหยังดีต่อขึ้นมักเถอะวะบอกแน่เขาจะรู้เหตุผล บ้านมาเว้าให้เมียข่อย โคตรปานนั้นเลยเนาะกระปอมก้าถึกเตะการข้อเลยครับเมื่อได้ถามสิ่งที่แฮนซัมบ่พอใจเขาบ่สนน้ำมูคูเลยเขาจะเอาเมียของเขาผู้เดียว เฮ้ยบางอ่านมาเว้าให้เมียข่อยนี่บ่ต้องมาให้ข่อยเห็นหน้าอีก นอเมียนอ ใช่จะบัว แฮนซัมหลังจากที่กิน58ดีกรีทุกมือก็เริ่มมีอาการแปลกไปครับบางครั้งเห็นใบไม้เต็งก็หูซึกอยากหัวเราะ สนุก กลางเว้นกลางขึ้นกับบูจักครับบ่คอยทำงานให้เมียหาข้อกินมาให้อย่างเดียว บางครั้งก็ไปเต้นหน้าห้านบ่แม่นห้านเทคห้านบาร์และคอนเสิร์ตนะครับแต่เป็นห้านข้าวเปียกเซนครับเห็นพ่อค้าล่างถ้วยว่าเป็นดีเจ เอาไปเอาโยเฮ็ดหมอเฮ็ดผู้ใดเก่าแถวนี้ฮะผู้ใดเก่า ไม่หมอนี่ว่าแบบนี้ก็สวยละสิให้จัดเลยพ่อหมอจัดเลย บางครั้งก็ไปเฮ็ดท่าทางกวนสันแข่งนักเล่นเถงหลินครับจนต้องได้กลับมาอย่างสุกโซมยอดน้ำ58ดีกรีเพื่อหายเจ็บปวดกระปอมก้าและจอยได้สังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นหยังแฮนซัมจึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เขาบอกเอาหมู่เอาพวกเลยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนและแล้วพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นเมียของเขาที่ได้เอาน้ำ58ดีกรีนั่นให้ผัวของเขากินและจึงได้หูว่าเป็นพ่อน้ำอันนั้นที่เฮ็ดให้แฮนซัมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อ๋อที่แท้มันก็เป็นจักซี่นี่เองเฮ้ยแบบนี้บ่ดีต่อสุขภาพเพื่อนเฮาแน่เลย ใช่กินแล้วเฮ็ดให้เสียนิสัยเสียเงินเสียสุขภาพได้ แถมยังผิดศีล5อีกด้วยเพราะเสียสติ แล้วมันได้อีหยังวะ บ่ฮู้ก็แค่ของชั่วคราว เฮ้ยแบบนี้บ่ได้แล้วต้องจัดการ จอยและกาเมื่อหูแบบนั้นครับพวกเขาก็บ่นิ่งดูดายต้องช่วยเพื่อนเขาจอยจึงป้อมตัวเป็นป่านวลจันทร์เพื่อขาย58ดีกรีโดยเอาน้ำเติมใส่ไปแทน เช็ดคือเก่าอีกแล้วครับปานนจันทร์ โอเคจ้า เอ๊ะเป็นอย่างเสียงของปานนจันทร์ก็เปลี่ยนไปค่ะ อ๋อปานวลจันทร์ตากฝนนิดนึงน่ะก็เลยเสียงเปลี่ยนไป อ๋อจำเป็นส่วนเนาะอยู่บ่ซื้อกระตากฝน เฮ้คือบ่ฮู้เสย เมื่อได้58ดีกรีมากก็นำมาให้ผัวกินคือเก่าแต่เทื่อนี้รสชาติเปลี่ยนไปภาพที่เห็นเมียก็เปลี่ยนไปครับทั้งสีผิวและสัดส่วนบ่คือเก่าเลยแฮนซัมจึงรู้สึกเอ๊ะใจขึ้นครับทั้งรสชาติและภาพที่เห็นจึงได้ถามเมียไปว่าร สชาติมันคือบ่คือเก่าเลยเมีย
ก็รสชาติดังเดิมหันเก่าหันเดิมของปานนจันทร์นะครับผัว อ๋อเฮ้ยหรือว่ามันเป็นน้ำลิ้นเฮาเองบ่วะ เวลาผ่านไปขณะหนึ่งครับแฮนซัมก็เริ่มสวงเมาจากฤทธิ์58ดีกรีอันเก่าของเขา และตอนนี้เขาก็กำลังหิวเขาและกำลังเดินไปหาเมียของเขา เพื่อที่จะให้เมียเฮ็ดกินให้ บ่ได้หิวเขาวมาดนแล้วเว้ยเฮ็ดหยังวะอีเมียนี่เนาะเอื่อนเอ้ยเฮ็ดกินให้แน่เด้อผัวจะกินข้าวแล้วเด้อเอื่อนเอ้ย แหหิวข่าวบ่ผัว ฮะ โอเคเดี๋ยวเมียให้ได้กินเด้อถ้าแป๊บนึง ไผจะแม่นไผเข้ามาในเฮือนข่อยเฮ็ดหยังเนี่ย อ้าวก็เอื้อนเมียคุณไง ฮะข่อยบ่เคยเอาลิงมาเฮ็ดเมียจักเทื่อ สถานการณ์ตึงเครียดมากตอนนี้นางเอื้อนเห็นท่าทีและคำพูดของผัวเปลี่ยนไปจึงเอะใจแล้วว่าสิ่งที่ผัวกินนั่นแม่น58ดีกรีหรือบ่จึงรีบวิ่งเข้าไปในเฮือน แล้วซิมนำ58ดีกรีนั่น ใส่ว่าแมนก็อยู่นี่มันนำเปล่านี่วะเอ้ย เอื้อนเมื่อกินน้ำนั่นก็จึงหูว่าผัวของเขาหู้แล้วว่าตัวจริงของเขาเป็นจังใดจึงมาขอโทษผัวของเขาและขอให้ผัวของเขานั่นอยู่กับเขาต่อไป อย่าทิ้งก็ไปเลยตั้งก็จะขี้ไล่แต่ก็กระหับเจ้าคนเดียว ผัวด้วยความผูกพันด้วยความหักที่มีต่อเมียเขาก็สามารถหับในสิ่งที่เอื้อนเป็นได้ถึงว่าภาพในตอนนี้อาจจะบ่เป็นภาพที่เขาเคยเห็นก็ตามผัวบ่ไปไสดอกผัวก็ยังหักเมียคือเก่าหั่นล่ะ ฮะ เมียเมื่อได้ยินคำเว้าของผัวก็บ่คิดเลยว่าผัวนั่นจะหับเข้าได้ขนาดนี้และรู้สึกผิดที่ให้ผัวกิน58ดีกรีมาตลอดและเมื่อคิดได้แนวนั้นนั่นแหละครับเขาจึงบอกความจริงออกไปให้ผัวของเขาได้รับรู้ ขอโทษนะผัวที่ผ่านมาคอยม่อมหาที่8ดีกรีกับเจ้าตลอดเพราะอยากให้เจ้าอยู่กับข่อยตลอดไปบ่อยากให้เจ้าเห็นภาพลักษณ์ที่จริงของข่อยเด้อ ผัวหูว่าเมียผิดแต่เมื่อหูว่าเจตนาเป็นแบบใดเขาก็เข้าใจและรับมันได้ผัวเข้าใจเมียแม่ จะมุดใจ แย่แล้วครับในขณะนี้แฮนซัมเป็นล่มลงและบ่ฮู้สาเหตุว่าเกิดจากหยังเมื่อมาถึงที่ห้องหมอก็ได้บอกไปว่า ผัวของคุณกำลังตับแข็งจะอยู่ได้อีก1 ชั่วโมง แย่แล้ว แฮนซัมเมื่อหูข่าวเขาสึกเสียใจมากที่ตนกำลังจะสิ้นใจตายภายใน1 ชั่วโมงเขาจึงกล่าวคำลำลาก่อนที่เขาจะจากไปทั้งเจ้าจะเป็นคนขี้เลเด้อเมียแต่ว่าคอยก็ฮักเจ้าคือเก่าแหละบ่ว่าจะเป็นคนจิตใจดีแต่ว่าเขาไปก่อนเด้อตาย ขอโทษเมียขอโทษข่อยบ่น้ำม่อมหาที่8ดีกรีเจ้าเลยจะมาต้องมาตายเพราะใคร ผัวเมื่อหูข้าวจากหมอบอนนั่นเขาก็สิ้นใจตายครับและเมียก็รู้สึกผิดมากที่ต้นเหตุเกิดจากเขา ต้องขอโทษด้วยครับพ้นกวนเมื่อกี้นี่เป็นของข้างห้องชวนผัวคุณปลอดภัยดีครับแต่ทางงด58ดีกรีก็จะอายุยืนยาวขึ้นเลิกได้เลิกสักครับฮะ อ้าวยังบ่ทันตายเลยนี่แฮนซัมเมื่อได้ยินการอัปเดตข่าวใหม่จากคุณหมอจากที่ต้นตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้ครับสงสัยคำเว้าของหมออาจจะเป็นปาฏิหาริย์ อ้าวนี่ผัวเพื่อนกันมาได้ยังไงเนี่ย ผัวซ้อมตายแต่ผัวสิเลิก58ดีกรีแล้วล่ะผัวยาน โอ้เมียขอโทษด้วยผัวที่ม่อมผัวมาตลอด ผัวหูเจตนาล่มของเมียดี แฮปปี้เอนดิ้งทุกคนเข้าใจผู้ใดโทรมาเนาะ ฮัลโหลเอื้อนเมื่อไหร่ล่ะจะเอาเงินมาคืนฮะที่เซ็นไว้น่ะ10 ปีที่แล้วเลยนะและตอนนี้เงินรวมกันก็10 ล้านแล้วด้วย เมื่อไหร่เองจะเอามาคืนฮะ ตาย เอาไม่ นั่นแหละครับผัวถึงจะเข้าใจเมียสู่อย่างแต่เมื่อหูว่าเมียไปเส้น58ดีกรีจนเป็นหนี้10 ล้านผัวจึงทนบ่ได้และสิ้นใจตายพอทนพิษหนี้สินบ่ไหวสุดท้ายแล้วสิ่งมึนเมาบ่เฮ็ดให้ชีวิตของพวกเฮาดีขึ้นเลยครับมีแต่แย่ลงบ่ทางใดก็ทางหนึ่งงดได้งดครับ